ดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับก็ไม่ต้องบอกอะไรเยอะนะดูป้ายข้างหลังก็รู้แล้วว่าวันนี้เรามางานของใครนะครับแล้วก็สโลแกนของ Longines ก็คือ Elegance and Attitude นะครับวันนี้มีนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆอยู่รุ่นหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆดูกันเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของงานว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ไปดูว่ามีนาฬิการุ่นไหนกันบ้างนะครับ Longines เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่มากนะครับคือมีอายุยาวนานถึง190ปีซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่อันดับ4ของโลกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นและรุ่นหนึ่งที่วันนี้เราจะพาไปชมเนี่ยชื่อรุ่นว่า Longines Conquest นะครับซึ่งเริ่มต้นเมื่อปี1954นั่นก็คือร่วมๆประมาณ70ปีที่ผ่านมานะครับแต่วันนี้เขามาพร้อมกับเวอร์ชั่นที่เหมาะผมต้องพูดจริงๆว่าเหมาะกับทุกคนเลยจริงๆแล้วมันเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการใส่เป็น everyday use มากๆครับวันนี้รุ่นที่จะมาแนะนำก็คือเป็น Longines Conquest นะครับซึ่งมาด้วยกัน3เวอร์ชันด้วยกันนะฮะก็คือมีไซส์34มิล41มิลแล้วก็ที่เป็นโครโนกราฟหรือว่าจับเวลาอยู่ที่42มิลนะครับผมว่าโดยปกติเนี่ยไซส์ที่เป็นไซส์มาตรฐานนะสำหรับหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องเป็นไซส์ที่เป็น41มิลลิเมตรนะครับซึ่ง41มิลเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตซะทีเดียวไม่ได้เป็นนาฬิกาแนวเดรสซะทีเดียวนะครับมันจะเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเป็น everyday use ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเรือนนี้กันครับ และนี่คือ Longines Conquest 41มิลลิเมตรนะครับในหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับจริงๆเนี่ยเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด5สีด้วยกันนะมีสีน้ำเงินที่เป็น Sun Ray นะครับมีสีเขียว Sun Ray ที่เป็นสีเขียวแบบสีเขียวมะกอกเขียวโอลิฟนะครับมีสีออกน้ำตาลนะครับมีสีดำซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นสีดำซะทีเดียวนะมันเป็นดำ Sun Ray เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นเทาๆอยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีสีที่เป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีออกซิลเวอร์นะครับ Conquest วันนี้เนี่ยผมให้ดูรุ่นแรกก่อนนะก็คือรุ่น41มิลนะครับเรือนนี้เป็นหน้าปัดสีน้ำเงินแบบ Sun Ray นะครับสีน้ำเงินเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นเมจิกคัลเลอร์ของวงการนาฬิกาอยู่แล้วมันอยู่ในรุ่นไหนเรือนไหนส่วนใหญ่ก็มักจะดังแล้วก็มักจะแบบได้รับความสนใจแล้วก็มักจะเป็นที่ต้องการอยู่เสมอและ Longines ทำ Conquest สีน้ำเงินเรือนนี้ออกมาได้สวยมากๆนะครับคือนาฬิกาเนี่ยที่เกริ่นไปแล้วนะคือมันมีความเป็นอยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นเดรสแล้วก็ความเป็นสปอร์ตแล้วด้วยความที่มันเป็น41มิลเนี่ยมันจะค่อนข้างไปทางสปอร์ตนิดหนึ่งนะครับหน้าปัดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินซันเรย์อย่างที่บอกนะครับตรง12นาฬิกาก็จะมีโลโก้ของ Longines ซึ่งเป็นนาฬิกาทรายที่มีปีกนะครับแล้วก็มีคำว่า Longines อยู่ตรง12นาฬิกานะครับตรง6นาฬิกานะครับก็จะมีชื่อรุ่น Conquest แล้วก็บอกว่าเป็นออโตเมติกนะครับตรงบริเวณ6นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีใส่ตัวช่องที่เป็นวันที่ด้วยซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็สีเงินเนี่ยก็จะใช้เดทวินโดว์หรือว่าพื้นหลังของวันที่เนี่ยเป็นสีเดียวกันกับสีของหน้าปัดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเดทวินโดว์ของหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยพื้นก็จะเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวก็เลยยิ่งทำให้มาดูกลมกลืนมากนะครับสิ่งที่สะดุดตาผมอีกอันหนึ่งเนี่ยนอกจากความเป็น Sun Ray Finish นะซึ่งมันจะเล่นแสงแล้วมันก็จะเวลามันโดนแสงในมุมต่างๆมันจะทำให้แสงตกกระทบออกมาแล้วมันมีเป็นเส้นๆออกมาเป็นริ้วออกมาซึ่งสวยมากๆแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ผมว่าเขาทำได้ดีมากคือมีการเหมือนเซาะร่องโดยรอบนะครับอยู่ตรงบริเวณวินาทีนะครับมันเลยทำให้เหมือนหน้าปัดเรือนนี้มันไม่เรียบเกินไปมันเหมือนมันเป็นหน้าปัดที่มีมิติขึ้นมาแต่อันนี้มันทำให้ความมินิมอลของเขาเนี่ยมันไม่ได้เรียบซะจนน่าเบื่อตัวหลักชั่วโมงเนี่ยก็ทำได้สวยนะครับเป็นเหมือนดอสเต็ปนะครับแล้วก็มีการใส่พรายน้ำลงไปทั้งหมดนะครับตัวเข็มสั้นนะครับถ้าสังเกตดูในเข็มสั้นจะถูกออกแบบให้มาบรรจบอยู่ตรงตัวหลักชั่วโมงพอดีเลยคือมันแทบจะมีแกลบอยู่นิดเดียวนะครับส่วนเข็มยาวเนี่ยก็จะไปแตะตรงเส้นที่เป็น tracker ตรง minute tracker ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยพอดีเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นนาฬิกาที่อ่านเวลาได้ค่อนข้างง่ายเพราะเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยมันชี้ตรงที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็การที่เขาออกแบบทั้งชุดเข็มแล้วก็ทั้งชุดตัว index เนี่ยให้มันเป็นลักษณะเดียวกันเนี่ยมันก็เลยทำให้มันดูเนี้ยจริงมันดูเนี้ยมันดูเหมือนมีการผ่านการคิดมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับโอเคคราวนี้ตัวเรือนเนี่ยด้านบนที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นการขัดด้านนะ
การขัดด้านของด้านบนเนี่ยข้อดีคือว่ามันจะช่วยป้องกันเรื่องของรอยขีดข่วนได้ดีนะครับเพราะปกติด้านบนเนี่ยเราจะโดนตลอดอยู่แล้วแต่เพื่อทำให้มันมีมิติมากขึ้นเนี่ยตัวขอบเบเซลเนี่ยเขาเป็นการขัดเงานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองตรงๆเนี่ยมันจะมีมิติที่ค่อนข้างเยอะนอกจากหน้าปัดมันมี2ชั้นอยู่แล้วนะเพราะเขามีขอบที่เป็นเซาะร่องลงไปเนี่ยตัวขอบเบเซลที่เป็นขัดเงากับตัวเรือนที่เป็นขัดด้านเนี่ยเวลาเรามองภาพอย่างเงี้ยสมมติผมมองภาพตรงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หน้าปัดเนี่ยมันดูมีดีเทลมากขึ้นอันนี้มันจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มันทำรวมกันมาเนี่ยมันคือดีเทลที่มันทำให้ในการเรียนนี้มันดูลักชัวรี่มากขึ้นนะครับส่วนด้านข้างนะครับเพื่อให้มันตัดกับตัวด้านบนเขาก็จะเป็นการขัดแบบ polish นะครับก็คือขัดเงานั่นเองนะครับด้านข้างไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็จะเป็นด้านหลังนะครับโดยปกตินาฬิกาที่อยู่ในกลุ่มนี้เนาะก็จะไม่ค่อยได้เห็นการทำหลังเปลือยหรือว่าโชว์เครื่องกันเท่าไหร่นักแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างมากมายที่จะทำการโชว์เครื่องได้อย่างแรกก็คือมันต้องมีดีให้โชว์คือถ้าเกิดว่าโชว์เครื่องมาแล้วเป็นเครื่องที่ไม่ได้รับการขัดแต่งไม่ได้รับการตกแต่งไม่ได้ทำอะไรให้มันสวยงามเนี่ยก็ไม่รู้จะโชว์ไปทำไมเพราะฉะนั้นการโชว์เครื่องเนี่ยนั่นแปลว่าทางลองจินเองเนี่ยก็ต้องเพิ่มระดับงานฝีมือนะครับให้ดูสวยงามและพร้อมโชว์ด้วยอันที่2เนี่ยการที่มันเปลี่ยนเป็นซัฟไฟร์แล้วเนี่ยมันก็จะต้องห่วงเรื่องของการกันน้ำยังต้องอยู่ในเรตติ้งที่ทำได้ดีก็คือว่ากันน้ำได้10 บาร์นะครับก็คือ100 เมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันใส่ไปได้ทุกที่จริงๆนะไปเที่ยวไปป่าขึ้นเขาลงทะเลว่ายน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรือนนี้ไปได้หมดนะครับคราวนี้มาดูตรงเม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมจะเป็นแบบสกรูดาวนะครับหรือว่าเป็นขันเกลียวนะครับก็จะช่วยเรื่องของกันน้ำกันชื้นกันความฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นตัวเม็ดมะยมเนี่ยจะเป็นทรายคราวก็คือว่ามีการแกะคำว่าลองจินนะครับแล้วก็พร้อมกับโลโก้ที่เป็นนาฬิกาทรายที่มีปีกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคราวนี้มาดูตัวสายบ้างนะครับตัวสายเนี่ยความกว้างของสายจะอยู่ที่21มิลลิเมตรนะครับเพื่อที่จะรองรับความกว้างของตัวเรือน41มิลลิเมตรเรานึกภาพตามถ้าเกิดว่าเขาทำเป็น20มิลเนี่ยมันจะทำให้บาลานซ์ที่ระหว่างตัวเรือนเนี่ยที่มันลงมาจะถึงสายเนี่ยมันเสียไปอันนี้มันคือลงมาแล้วเนี่ยแล้วตัวสายเนี่ยมันก็ต้องทำขึ้นมาใหญ่อีกสักมิลหนึ่งเพื่อตอบรับกับตัวลักตัวสายเนี่ยเขาก็จะมาลักษณะเป็นเหมือน3ข้อนะครับก็คือจะมีข้อด้านข้างเล็กนะครับแล้วก็มีข้อกลางใหญ่นะครับแล้วก็มีการขัดแต่งที่แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะครับก็คือข้อกลางเนี่ยเขาจะขัดแบบเงาเนาะแล้วก็ข้อที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะขัดแบบด้านหรือว่าเป็นซาตินฟินิชนะครับซึ่งมันก็จะลิงก์กับตัวเรือนขึ้นมาด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบบานพับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเราใส่ครบแล้วเนี่ยมันจะเนียบมากคือมันจะไม่เห็นรอยต่อนะครับก็จะเนียบแล้วก็มีโลโก้ลองจินพร้อมกับตัวนาฬิกาทรายที่มีปีกอยู่ด้านหลังนะครับเป็นบางๆนะฮะผมจะบอกว่าตัวด้านสายด้านเนี้ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะคือบางคนอาจจะกลัวว่าแบบ41มิลมันใส่แล้วมันจะดูเทอะทะหรือเปล่าแต่สายเนี่ยด้วยความที่มันจาก21เนี่ยแต่มันเทเปอร์ดาวลงมาเนี่ยจนถึงประมาณสัก16มิลเนี่ยมันทำให้เวลามันอยู่บนข้อมือจริงๆเนี่ยมันไม่เทอะทะเลยแล้วสายเนี่ยไม่ได้มีความหนาที่หนาเกินไปคือเรือนนี้ถ้าถามความรู้สึกผมที่เราเห็นเรือนนี้เนาะแล้วก็จับเรือนนี้เนี่ยว่ามันออกไปในแนวสปอร์ตมากกว่าหรือแนวเดรสมากกว่าเนี่ยเรือนนี้ยังอยู่ในกลุ่มที่เป็นเดรสมากกว่าอยู่เพราะว่าองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นความหรูหราของตัวเรือนนะครับหน้าปัดนะครับแล้วก็เรื่องการออกแบบสายนะครับเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่คนที่ชอบอะไรที่เป็นออกแนวเดรสหน่อยแต่ว่าอาจจะไม่ชอบสายหนังเพราะว่าอาจจะเรื่องเหงื่อบ้างเรื่องน้ำบ้างหรือว่าลำบากเวลาจะต้องใส่ไปนู่นเดี๋ยวต้องถอดเพราะฉะนั้นเรือนนี้มันก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาเดรสไว้ใส่กับชุดที่เป็นทางการนิดหนึ่งอย่างเรือนนี้ถึงแม้จะเป็นนาฬิกาที่41มิลนะครับแล้วก็กันน้ำได้ถึง100เมตรแล้วก็แถมกระจกข้างหลังเนี่ยเป็นซัฟไฟร์ด้วยนะครับแต่ความหนาเนี่ยก็อยู่แค่10.9 ก็คือประมาณ11มิลแค่นั้นเองประมาณเซนนิดๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้บางเวอร์เหมือนนาฬิกาแนวเดรสนะที่5มิล6มิลอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วย proportion ของเขาเนี่ยที่เป็น41มิลเนี่ยแล้วความหนาแค่ประมาณ11.9มิลเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลามันอยู่บนข้อมือจริงๆแล้วมันไม่หนาเลยนะครับครับสำหรับตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นเครื่องที่เป็นอัตโนมัติเนาะที่มาพร้อมกับซิลิคอนบาลานซ์สปริงนะครับเป็นคาลิเบอร์ L888.5 เนาะแล้วก็สามารถสำรองพลังงานได้ถึง72ชั่วโมงนะก็คือประมาณ3วันนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีค่อนข้างเยอะนะ
แต่ที่พิเศษเนี่ยก็คือว่าเขาทำจากวัสดุที่ไม่ดูดแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้านทานสนามแม่เหล็กได้สูงกว่ามาตรฐาน ISO 764ถึง10 เท่าด้วยกันนะครับบางคนอาจจะงงว่าแบบเอาแล้วทำไมมันต้องมีอันนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยถ้ามันเข้าไปอยู่ในใกล้สนามแม่เหล็กหรือว่าอยู่ใกล้กับอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเดินไม่ตรงมากขึ้นที่มีชิ้นส่วนที่ต้านทานสนามแม่เหล็กได้เนี่ยก็จะช่วยให้เดินได้เที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ครับคราวนี้อยากให้ดูสีที่ชอบอีกสีหนึ่งนะก็คือสีเขียวครับคือสีเขียวเนี่ยคือมันเป็นเขียวเฉดที่สวยอะมันไม่ได้เป็นเขียวแบบเขียวสดเขียวสว่างเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ยมันเป็นเขียวโอลีฟเขียวแบบมะกอกนะครับเพราะเป็นเขียวโอลีฟแล้วมันเป็นซันเรย์ฟินิชด้วยเนี่ยมันมีความรู้สึกของความเป็นมิดเซนจูรี่มีความรู้สึกของความวินเทจที่มันเข้ามาประเด็นก็คือหน้าปัดสีเขียวที่เป็นเขียวสวยแบบนี้จริงๆก็หาไม่ง่ายนะใครแบบนึกสนุกเนี่ยหนังหน้าปัดสีเขียวนะไปใส่กับสายหนังสีออกน้ำตาลเนี่ยก็จะแมทช์กันได้ดีมากๆเช่นกันน่าสนใจแล้วคุณอาจจะเจอนาฬิกาที่มันเข้ากับเรามากๆก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้สีที่ค่อนข้างไปได้ทุกที่แล้วดูมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มขึ้นนิดนึงนะก็ต้องเป็นสีดำนะครับแต่สีดำในที่นี้มันไม่ใช่ดำแบบเหมือนนาฬิกาดำน้ำที่เป็นดำด้านบ้างดำเงาบ้างหรือเป็นดำแบบโซลิดเลยแต่นี่มันเป็นดำแบบซันเรย์เพราะฉะนั้นคำว่าซันเรย์ฟินิชเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเหมือนเทามากกว่าที่มันเล่นแสงด้วยมันก็เลยทำให้เรือนนี้มันมีความหรูลองนึกภาพนะถ้าเรือนนี้มันเป็นสีดำโซลิดไปเลยเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งเลยมันจะไม่หรูมันจะดูแบบแบนๆดูธรรมดาอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นสีดำแบบซันเรย์เนี่ยแล้วประกอบกับว่าหน้าปัดที่เขามีการเซาะร่องที่มันเหมือนกับเป็นหน้าปัดที่มันเป็น2ชั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เรือนนี้มันดูสะดุดตามากขึ้นก็ใครที่บอกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบใส่ได้แน่ๆใส่ง่ายแน่ๆอะไรเงี้ยก็สีดำนะครับอีกเรือนหนึ่งที่ผมว่าคนที่ชอบอะไรที่มินิมอลเรียบๆเลยก็ต้องสีเงินนะครับมันก็จะเป็นเงินแบบที่ดูสะอาดนะครับไม่เป็นเงินอมครีมอมขาวๆนิดนึงเนาะซึ่งมันก็จะมีความเป็นเงินที่ดูวินเทจด้วยบางมุมนะก็ดูคล้ายๆแบบเป็นสีเงินแบบหรือสีขาวแบบงาช้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวแบ็กกราวด์ของวันที่เนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับหน้าปัดเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างมาดูมินิมอลแล้วดูกลมกลืนมากอันนี้สำหรับใครที่คนที่แบบใส่เครื่องแบบบ่อยๆนะอาจจะเป็นเครื่องแบบทหารตำรวจหรือว่าเครื่องแบบที่เป็นสีขาวอย่างเงี้ยแล้วอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างกลมกลืนค่อนข้างที่จะแบบไม่เด่นออกมานักแต่ว่ายังได้ความหรูหราแบบเงียบๆอ่ะบางคนบอกว่าเป็น quiet luxury อะไรเงี้ยที่แบบไม่ได้ตะโกนอะไรเงี้ยก็สีนี้น่าจะเหมาะนะครับโอเคมาถึงสีสุดท้ายซึ่งผมว่าน่าสนใจนะคือบางคนอาจจะคุ้นเคยกับนาฬิกาเนี่ยว่ามีเงินละดำละมีน้ำเงินละมันน่าจะมีทองใช่ไหมแต่นี้ไม่ใช่อันนี้มันออกเป็นน้ำตาลมันมีความเป็นน้ำตาลที่มีเฉดออกไปทางคอปเปอร์นิดๆด้วยนะครับคือมันจะไม่ได้เป็นน้ำตาลเข้มแต่แล้วด้วยความที่มันเป็นซันเรย์ฟินิชเนี่ยมันก็เลยทำให้มันเล่นแสงได้สวยบางมุมเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยอะเหมือนเป็นแบบกึ่งจะเป็นคอปเปอร์นะครับแต่บางมุมมันก็จะเป็นสีน้ำตาลที่สว่างมากนะฮะคืออันนี้มันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่บอกว่ามันค่อนข้างเข้ากับสีผิวของคนเอเชียได้ดีเนาะคือมันเป็นเอิร์ธโทนแล้วก็เป็นน้ำตาลที่ค่อนข้างมีความเป็นวินเทจอยู่ด้วยเช่นกันคือที่ผมชอบคอลเลกชันเนี่ยเพราะว่ามันมีเอสเตติกของความวินเทจของในยุค50ยุคมิดเซนจูรี่อะไรเข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้มันเป็นนาฬิกาที่ใส่ง่ายนะครับใส่สวยแล้วก็ใส่ได้ทุกวันโอเคอันนี้คือ5สีของ Longines Conquest ขนาด41มิลลิเมตรครับแล้วก็มาถึง Longines Conquest อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือเป็น Chronograph หรือว่าเป็นจับเวลานั่นเองนะครับนาฬิกา Chronograph มันก็เป็นนาฬิกาสปอร์ตยอดฮิตอีกแบบหนึ่งนะครับของทุกคนอยู่แล้วซึ่ง Longines ทำเอสเตติกหรือว่าทำดีไซน์ของเรือนนี้ออกมาได้สวยมากนะครับโดยเฉพาะเรือนนี้เนาะที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นหน้าปัดสีดำนะเรียกว่าเป็น reverse panda นะครับก็คือว่าตัว sub dial 3 วงที่อยู่เนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะครับตัวพื้นเป็นสีดำสิ่งที่ทำให้เรือนนี้มันดูแปลกกว่าหน้าปัดจับเวลาทั่วไปก็คือว่าตรงขอบด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีการเล่นสีเงินเพิ่มขึ้นอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าคือหน้าปัดแบบนี้มันจะเป็นหน้าปัดในการจับเวลาเหมือนในยุควินเทจนะครับส่วนดีเทลของหน้าปัดเนี่ย3 วงที่เป็น sub dial เนี่ยก็จะเป็นแบบ tri complex นะครับก็คือ3 วงที่อยู่ตรงบริเวณ3 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นตัวเข็มวินาทีเนาะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเพราะว่า
เอ๊ะแล้ววินาทีมันอยู่ตรงไหนปกติเข็มวินาทีมันจะเป็นเข็มยาวที่มันวิ่งอยู่ด้านรอบใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาจับเวลาหรือโครโนกราฟเนี่ยเข็มตรงกลางเนี่ยหรือเข็มยาวเนี่ยเขาจะเป็นเข็มสำหรับจับเวลานั่นก็คือว่าจะทำงานเมื่อเรากด start เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวินาทีเนี่ยก็จะดูตรงตำแหน่งที่เป็น3นาฬิกาตรงนี้นะครับตำแหน่งตรง6นาฬิกาเนี่ยก็เป็นสับไดอัลที่บอกเวลาที่เป็นชั่วโมงนะครับก็จะบอกอยู่ทั้งหมด12ชั่วโมงด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งที่อยู่ตรง9นาฬิกาก็จะเป็นสับไดอัลที่ออกนาทีนะครับที่อยู่ใน30นาทีนะครับเนื่องจากมันเป็นนาฬิกาที่เป็นโครโนกราฟเนี่ยมันจึงทำให้มีมิติที่กว้างกว่า Conquest 41มิลลิเมตรนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่42มิลลิเมตรนะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ14.3มิลลิเมตรนะครับก็จะหนากว่าเมื่อกี้นี้ประมาณสัก3มิลเนาะโดยเฉพาะหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องจับเวลาคือใครที่ชอบอะไรที่ดูแบบสลิมหน่อยดูที่แบบหรูหน่อยนะครับเป็นแนวกึ่งเดรสเนี่ย41มิลเหมาะแต่ถ้าใครชอบนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล็กไปมันบางไปมันดูไม่บึกบึนก็ต้องอันนี้ครับที่เป็นโครโนกราฟนะครับตัวสายเนี่ยด้วยความที่พอเขาขยายเส้นผ่าศูนย์กลางออกมาเป็น42มิลลิเมตรเนี่ยตัวสายเขาก็เลยต้องขยายตัวลักเนี่ยหรือว่าตัวขาสายเนี่ยให้ออกมาเป็น22มิลลิเมตรนะครับจากเมื่อกี้นี้รุ่น41มิลอยู่ที่21มิลนะครับอันนี้ก็ขยายมาอีกมิลหนึ่งเพื่อให้ตอบรับกับตัวขาแล้วก็ลงมาที่สายเป็นอย่างดีนะครับเมคานิกของสายเหมือนกันนะครับก็คือเป็นแบบบานพับนะครับแล้วก็พอปิดเข้าไปแล้วก็จะเรียบเนียนสวยแบบนี้นะครับเวลาจะถอดออกก็จะแค่กดปุ่มข้างๆนะครับตัวบานพับก็จะเด้งออกมาก็จะใส่ได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาที่เป็นลุคที่มันดูสปอร์ตมากขึ้นดูบึกบึนมากขึ้นเนาะคือต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เราซื้อโครโนกราฟเนี่ยหลายคนนะก็คือซื้อเพราะความสวยแล้วผมว่าเรือนนี้ทำได้สวยมากนะครับตัวขอบเนี่ยก็จะทำจากวัสดุที่เป็นเซรามิกนั่นก็คือเป็นวัสดุที่น่าจะดีที่สุดในยุคนี้แล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้างทนนะครับต่อรอยขีดข่วนได้ดีนะครับแล้วก็เงาสวยด้วยนะครับก็จะมีเป็นแท็กคีมิเตอร์อยู่ด้านรอบหมดนะครับถึงแม้เรือนนี้มันจะเป็นสีเงินกับสีดำนะที่มันดูมนทนมากๆแต่เขาใส่แบบสีแดงลงไปนิดนึงอ่ะซึ่งมันเป็นการใส่ที่ไม่เยอะเกินไปนะครับสีแดงจะอยู่ตรงบริเวณ1นาฬิกาที่เขียนคำว่า tachymeter นะครับเป็นสีแดงนะครับมีปลายเข็มจับเวลานะครับตรงทิปตรงปลายเนี่ยเป็นสีแดงนะครับซึ่งจะไปแมทช์กับปลายเข็มของสับไดอัลบริเวณ6นาฬิกาและ9นาฬิกาที่เป็นสีแดงนะครับคนถามว่าแล้วทำไมไม่ทำไอตัว3นาฬิกาตรงสับไดอัลตรงเข็มตรงนี้ให้มันเป็นสีแดงด้วยล่ะเพราะเข็มตรงนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นเข็มของวินาทีไม่ได้เกี่ยวกับการจับเวลาใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นการจับเวลาเนี่ยเขาจะใส่สีแดงไว้นะครับก็คือตัวคำว่า tachymeter เข็มจับเวลาสับไดอัลที่6นาฬิกาและ9นาฬิกาเท่านั้นนะครับอันนี้มันเป็นดีเทลนิดๆหน่อยๆซึ่งทำให้ในการเล่นเนี้ยมันมีบางอย่างที่มันมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมาอันนี้ต้องชมนะว่าเขาลงดีเทลได้ค่อนข้างดีมากๆในหน้าปัดครับครับสำหรับเครื่องของโครโนกราฟตัวนี้ก็จะเป็น Caliber L898 นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่มีกลไกในการจับเวลาและก็ยังสำรองพลังงานได้ถึง59ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆสำหรับเครื่องที่เป็นกลไกจับเวลานะครับโอเคแล้วเรือนนี้เนี่ยก็ยังใช้วัสดุที่ต้านทานสนามแม่เหล็กนะครับก็คือสูงกว่ามาตรฐาน ISO ถึง10เท่าเหมือนกับ41มิลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ค่อนข้างจะเดินได้เที่ยงตรงมากๆอีกเรือนหนึ่งครับด้านข้างนะครับก็สังเกตนะตามนาฬิกาจับเวลาทั่วไปเนี่ยก็จะมีปุ่มที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่ม start แล้วก็ stop นะครับแล้วก็ปุ่มด้านล่างบริเวณ4นาฬิกาก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับคราวนี้เม็ดมะยมนะครับก็จะเป็นแบบขันเกลียวเหมือนกันเนอะเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้แม้จะเป็นนาฬิกาจับเวลาที่ไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำเนาะเป็นนาฬิกาจับเวลาเนี่ยแต่ก็ยังกันน้ำได้อยู่ที่10บาร์หรือว่า100เมตรนั่นเองนะครับสำหรับ Longines Conquest โครโนกราฟ42มิลเนี่ยนอกจากสีดำที่เป็น Reverse Panda ที่เราโชว์ให้ดูแล้วเนี่ยจริงๆเขามีสีสวยๆอีกเยอะเลยนะมีทั้งหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับที่เป็นขอบเบเซลเซรามิกสีน้ำเงินด้วยเช่นกันนะครับมีสีเงินนะครับมีสีทองนะครับก็ทั้ง4สีก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกันนะครับและวันนี้นะครับ Longines Conquest เขาก็ออกแบบมาเอาใจคุณผู้หญิงด้วยเนอะด้วยการออกรุ่นที่เป็นเวอร์ชัน34มิลออกมานะครับ
คือจะเป็น34มิลสำหรับให้ผู้หญิงที่อยากได้นาฬิกาที่มันดูกึ่งสปอร์ตนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเป็นไซส์เลดี้เลยเนี่ยก็จะอยู่ที่26บ้าง28มิลบ้างไม่เกินประมาณ30มิลเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการอยากได้นาฬิกาที่ใหญ่คือมันให้ฟีลลิ่งที่เป็นแบบดูทัฟขึ้นนิดหนึ่งไม่ได้เป็นแบบเลดี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาก็ยังอยากให้มันมีความสวยงามอยู่เพิ่มขึ้นมีความเป็นผู้หญิงเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยบนหน้าปัดนะครับในตรงมินิมาร์เกอร์เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเพชรนะครับ12ตำแหน่งนะครับแล้วตัวเรือนเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือว่าทุกอย่างเอสเตติกก็จะเปิดตัว41มิลทั้งหมดนะครับก็คือว่าตัวขอบก็จะเป็นขอบแบบขัดเงานะครับตัวเรือนก็จะเป็นแบบขัดด้านเป็นซาตินฟินิชเนาะแต่ว่าด้านข้างก็จะเป็นขัดเงาเหมือนกันเพื่อให้เกิดมิตินะครับตัวสายก็จะเล็กลงมาแต่ว่าทุกอย่างก็จะเหมือนกันก็คือว่าเป็นแบบข้อกลางจะเป็น polish ก็คือขัดเงาด้านข้างก็จะเป็นแบบขัดด้านเนาะส่วนเมคานิกของบานพับก็จะเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นแบบเป็นปีกผีเสื้อแบบนี้นะครับเป็นบานพับเครื่องก็ยังเป็นกลไกออโตเมติกอยู่แต่ด้วยความที่พอมันอยู่ในไซส์ที่เล็กลงเนี่ยคือจริงตัวเรือนเนี่ยหนาเท่าเดิมเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันอยู่ในไซส์ที่เล็กลงมันก็เลยทำให้ดู proportion เนี่ยมันดูอ้วนขึ้นนิดนึงแต่เวลาใส่จริงเนี่ยถ้าสังเกตดูนะด้านล่างเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยเขาออกแบบให้มันเทเปอร์ลงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลามันอยู่บนข้อมือจริงๆถ้าเราใส่พอดีเนี่ยมันจะอยู่ที่เนื้อตรงข้อมือเราเพราะฉะนั้นส่วนที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ดูไม่หนาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเหมือนกับว่าสำหรับสาวๆเนาะที่อยากได้นาฬิกามันอาจจะไม่ใช่สปอร์ตซะทีเดียวเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนใส่นาฬิกาสปอร์ตได้นะครับสำหรับข้อมือผู้หญิงแต่เรือนนี้มันให้ความรู้สึกนั้นได้มันอาจจะให้ความรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอยากจะลุยอยากจะไปที่ไหนก็ได้เพราะมันกันน้ำได้ถึง100 เมตรนะครับจะไปเที่ยวจะไปแอคทิวิตี้ไปแคมปิ้งเนี่ยก็ลุยได้เลยนะแต่ก็ยังแอบมีความหรูนิดนึงคือถ้าบอกว่าจะต้องออกงานแล้วอยากให้มันมีอะไรวิบๆอยู่เนี่ยโอเคเขาก็ยังมีเพชรอยู่ตรงหน้าปัดนะที่สามารถที่จะหรูได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็สาวๆที่กำลังมองหานาฬิกาที่ไม่ใช่แนวเดรสเนี่ยผมว่าควรจะไปลองที่เคาน์เตอร์ของลองจินส์ดูนะครับว่าเฮ้ยเรือนนี้มันอาจจะเป็นเรือนที่เป็น everyday use ของเราไปเลยก็ได้ครับคราวนี้มาสรุปกันเรื่องราคาหน่อยเนาะราคาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็คือเริ่มต้นอยู่ที่แค่ 70,000 กว่าบาทเท่านั้นเองรุ่นทั้ง41มิลแล้วก็ตัว34มิลนะครับที่ไม่มีเพชรเนาะก็จะอยู่ที่ 73,900 บาทเท่านั้นนะครับส่วนหน้าปัดของ34มิลที่มีเพชรเนี่ยก็จะอยู่ที่ 89,700 บาทนะครับส่วนถ้าเป็นหน้าปัดมุกนะครับก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงก็คืออยู่ที่ 91,700 บาทและตัวท็อปของ34มิลก็คือหน้าปัดมุกขอบเพชรแล้วก็หลักเพชรนะครับก็จะอยู่ที่ 146,300 บาทนะครับอันนี้คือตัว34แล้วก็41มิลสำหรับตัวโครโนกราฟนะครับที่เป็นจับเวลาขนาด42มิลเนี่ยราคาอยู่ที่ 136,500 บาทก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ดีสำหรับนาฬิกาจับเวลานะเพราะว่าปกตินาฬิกาจับเวลาที่เป็นเมคานิคอลหรือว่าเป็นออโตเมติกเนี่ยราคาสูงอยู่ละมันแทบจะเป็นนาฬิกาท็อปของทุกยี่ห้ออยู่ละเพราะฉะนั้นสำหรับลองจินเรือนนี้นะครับที่ทำออกมาได้สวยแล้วก็ดีไซน์ที่ผมว่ามีดีเทลที่ค่อนข้างดีมากในราคาแสนต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครโนกราฟที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่บอกว่าข้อมือใหญ่แล้วอยากได้นาฬิกาที่ดูสปอร์ตนิดนึงก็ต้องโครโนกราฟครับครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับกับ Longines Conquest นะครับเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับนาฬิกาที่เป็น everyday use มากๆนะครับสำหรับ34มิลแล้วก็41มิลนะครับ34มิลเนี่ยต้องบอกเลยว่าสาวๆคนไหนที่อยากได้นาฬิกากึ่งสปอร์ตนะไม่ได้ข้อมือใหญ่มากเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆและใส่ได้ทุกวันจริงๆใส่ได้ทุกที่ไปลุยใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ไปลองกันดูนะครับสำหรับสาวๆเนาะหรือว่าหนุ่มๆที่ข้อมือเล็กเนี่ยใส่41มิลไม่ไหวเนี่ยผมว่า34มิลก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับส่วนตัว41มิลก็เป็นกึ่งสปอร์ตอยู่แล้วทุกคนทราบอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากได้ตัวที่เป็นสปอร์ตขึ้นมาอีกนิดนึงอยากได้ความบึกบึนเพิ่มมาอีกนิดนึงไซส์ที่ดูหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนิดนึงเนี่ยแล้วก็เป็นกลไกที่เป็นโครโนกราฟด้วยเนี่ยผมว่าตัว42มิลที่เป็นโครโนกราฟน่าสนใจมากโดยเฉพาะแล้วผมนะตัวที่เป็น reverse panda เนี่ยเพราะว่าเขาออกแบบหน้าปัดได้สวยจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง3รุ่นนี้มาในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 70,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเป็นนาฬิกาที่หรูของสวิสที่ราคาคุ้มค่ามากๆแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองกันที่เคาน์เตอร์ของ Longines นะครับเพราะว่านาฬิกาเนี่ยต่อให้ดูยังไงก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ไม่สู้ไปลองบนข้อมือตัวเองครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe ก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ